สวัสดีครับผมนิดจากรายการ Time Machine มาพบกับเพื่อนๆแล้วนะครับแต่วันนี้มาในสถานที่ใหม่เป็นสตูดิโอใหม่ของเรานะครับจริงๆแล้วผมย้ายออฟฟิศย้ายร้านนาฬิกาที่เราทำอยู่เนี่ยมาอยู่ที่แถวๆพระราม9นะครับก็ใครว่างก็แวะมาได้นะเราก็เลยได้สถานที่ถ่ายทำใหม่อย่างที่เห็นอาจจะยังไม่ลงตัวนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวจะมีคลิปที่พาชมสถานที่กันอีกทีหนึ่งโอเคกลับมาถึงคลิปในวันนี้นะฮะวันนี้ก็มีนาฬิกาที่น่าสนใจอีกเรือนหนึ่งแล้วเป็นนาฬิกาที่ผมคิดว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับสายเดรสนะฮะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าแบรนด์นี้คือแบรนด์อะไรนะครับครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่มาจากอิตาลีนะมาดูกล่องกันก่อนนะครับแบรนด์นี้มีชื่อว่า Venezianico นะครับก็นี่เลยก็คือมาจากเมืองที่เป็นเมืองเวนิสนั่นเองนะครับคือก่อนจะลงลึกถึงนาฬิกาเรามาว่ากันถึงแบรนด์นี้ก่อนนะครับ Venezianico เนี่ยเป็นแบรนด์นาฬิกาจากอิตาลีนะครับเราเรียกกันในแบรนด์เล็กๆเราเรียกกันว่าเป็นไมโครแบรนด์นะครับซึ่งก็มีข้อดีเยอะแยะมากมายสำหรับไมโครแบรนด์บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยยี่ห้ออะไรไม่เคยรู้จักเลยแต่ไมโครแบรนด์เนี่ยด้วยความที่เขาผลิตในแบตช์ที่ไม่เยอะมากเกินไปเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีคาแรคเตอร์บางอย่างที่มันโดดเด่นไม่เหมือนนาฬิกาตลาดทั่วๆไปอันนี้คือข้อดีที่ผมเห็นไมโครแบรนด์ทำกันอยู่นะครับเวเนซิโกเองเนี่ยเขามีต้นกำเนิดจากเมืองเวนิสที่อิตาลีนะเพราะฉะนั้นในภาพหลวงอิตาลีเนี่ยเราจะนึกถึงสถาปัตยกรรมนึกถึงศิลปะนึกถึงอาร์ตที่มีมาเป็นหลายๆพันปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วนาฬิกาแบรนด์นี้เขาก็เอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นอินสปิเรชันในการดีไซน์นาฬิการุ่นต่างๆแม้กระทั่งโลโก้ของเวเนเซียนิโกเนี่ยก็มีอินสปิเรชันมาจากระฆังนะครับหอระฆังนะที่อยู่บนโบสถ์แห่งหนึ่งที่อิตาลีนั่นเองนะครับวันนี้ผมนาฬิกาหนึ่งรุ่นของเวเนเซียนิโกเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันซึ่งผมมองว่าเป็นนาฬิกาที่ผมชอบนะแล้วผมรู้สึกสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นเลยของแบรนด์นี้นะครับนั่นก็คือ Venezianico Redentore Ultra Black นะครับชื่อยาวนิดนึงนะก็คือเป็น Venezianico ที่เป็นหน้าปัดสีดำแต่คำว่า Ultra Black เนี่ยมันแปลว่ามันไม่ใช่เป็น Black ธรรมดานะมัน Ultra Black นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมมันถึงใช้ชื่อ Ultra Black เดี๋ยวเราไปดูดีเทลกันครับเอาครับแกะกล่องมาก็จะเจอเลยเพื่อนๆรู้แล้วเนอะทำไมถึงเรียกว่า Ultra Black นะครับเพราะมันดำแล้วแบบเรียบเท่มากๆอันนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมเห็นรูปในครั้งแรกแล้วก็สะดุดตามากๆเลยต้องหามาให้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนกันว่ากันที่สเปคก่อนแล้วกันนะครับ Venezianico Redentore Ultra Black 36เนี่ยเป็นนาฬิกาขนาด36มิลลิเมตรนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางนะความยาวของลักทูลักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ44.8-45มิลลิเมตรนะครับแล้วก็เป็นนาฬิกาตัวเรือนทำจาก Stainless Steel 316L นะครับเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องออโตเมติกแต่ว่าไม่ใช่เป็นเครื่อง in-house นะเป็นเครื่องจากไซโก้นะครับหน้าปัดเนี่ยเป็นซัฟไฟร์คริสตัลนะครับแล้วก็มีการเคลือบตัวโค้ดที่กันแสงสะท้อนด้วยนะครับซึ่งอันนี้มันก็เลยทำให้มีกิมมิคเล็กๆที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเป็นนาฬิกา dress watch ที่มีเรตติ้งกันน้ำ50 เมตรนะครับก็คือใส่ในชีวิตประจำวันได้ทั่วไปนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยเป็นสายหนังวัวนะครับที่ผลิตที่อิตาลีคืออิตาลีเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องเครื่องหนังอยู่แล้วด้วยนอกเหนือจากศิลปะต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเรือนนี้ก็ได้ความเป็นอิตาลีมาค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวโอเคดูสเปคกันไปคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่น่าสนใจของเรือนนี้กันต่อนะครับผมเรียกว่า Venezianico Ultra Black แล้วกันนะครับเพราะว่าชื่อเต็มเขายาวมาผมเรียก Ultra Black เฉยๆแล้วกันนะคือ Ultra Black 36เรือนนี้คืออย่างแรกเลยผมว่าทุกคนคิดเหมือนกันก็คือตัวหน้าปัดคือมันเป็นดำที่มีเสน่ห์คือนาฬิกาหน้าปัดดำเนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่เราเจอได้บ่อยอยู่แล้วแต่มันจะมีนาฬิกาหน้าปัดดำบางเรือนที่มันสะดุดตาเราบางเรือนที่เราดูแล้วเหมือนแบบเราเห็นได้ทั่วไปเรือนนี้เป็นเรือนหนึ่งที่สะดุดตานะครับคราวนี้ถ้าเราลงไปดูข้อมูลเนี่ยความที่หน้าปัดสีดำเรือนนี้มันสะดุดตามากๆเพราะอะไรวะเพราะมันดำสนิทมันดำจริงๆนะครับคือเรือนนี้เขาใช้สีที่มีชื่อว่า Musso Black นะครับซึ่งดูดซับแสงได้ถึง 99.4% นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าแสงที่สะท้อนเข้ามาเนี่ยมันแทบจะไม่สะท้อนกลับออกไปเลยคือสะท้อนไปแค่ 0.6% เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราเห็นเรือนนี้ดำแบบดำมากนะครับหน้าปัดด้านในไม่รวมตัวซัฟไฟร์คริสตัลนะซึ่งการที่ซัฟไฟร์คริสตัลด้านหน้าเนี่ยเขามีการเคลือบที่เขาเคลือบ anti reflection coat ไว้ด้วยเนี่ย
มันยิ่งทำให้เราเห็นความงามของหน้าปัดเรือนนี้ได้มากยิ่งขึ้นเอาตรงแล้วเรือนนี้ผมถ้าใครจะซื้อนะอย่างส่วนตัวผมเนี่ยซื้อเพราะหน้าปัดเลยอย่างเดียวเลยยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องอื่นเลยนะหน้าปัดอย่างเดียวเนี่ยเอาจริงผมว่าก็คุ้มแล้วนะคือเรือนนี้ด้วยความที่เป็นหน้าปัดสีดำแล้วก็เรียบทั้งหมดใครที่เคยชอบนาฬิกาที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็น Cartier Tank หรืออาจจะเป็นตัว Rolex ที่เป็นหน้าปัดที่เป็นนินนะครับที่เรียกว่า Onyx น่าจะชอบเรือนนี้เพราะว่ามันเรียบง่ายแล้วผมว่าเขามีเทสในการดีไซน์อันนี้ต้องบอกนะบางคนเนี่ยถึงแม้จะเป็นหน้าปัดดำก็จะชอบมี printing อันนั้นอันนี้มีโลโก้ใหญ่ๆมีเรตติ้งมีการบอกว่าเป็นออโตเมติกอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันคือแบบเรียบคลีนแล้วก็ไม่มีอะไรรกตาเลยนะครับมีเข็ม3เข็มแล้วก็มีโลโก้ซึ่งอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นว่าโลโก้เนี่ยเขาได้อินสปิเรชันมาจากตัวกางเขนนะครับที่อยู่บนระฆังที่อยู่บนโบสถ์ในอิตาลีซึ่งมันก็ดูคลาสสิกมากๆมันเข้ากับหน้าตาของเรือนนี้มากๆเข็มเนี่ยเขาเลือกได้นะคือโดยปกตินะนาฬิกาที่เป็นยุคใหม่แบบนี้อันนี้ต้องบอกนะมันไม่ใช่นาฬิกาวินเทจไม่ใช่นาฬิกายุคใหม่ปกติก็ใช้เข็มที่เป็นเข็มตรงธรรมดาแต่เนี้ยเขาใช้เข็มที่เป็นเข็มดาบด้วยนะครับเป็นลักษณะที่เป็น Dolphin's Hand ซึ่งพอมันอยู่คู่กับตัวโลโก้เนี่ยมันเหมือนมันดีไซน์ออกมาจากที่เดียวกันมันมาจากในโรมันในยุคโบราณที่แบบเราเห็นนักรบโรมันมีครอสแบบนี้มีธงแบบนี้แล้วก็มีดาบที่แกว่งไกวไปมาอะไรเงี้ยมันคือแบบฟีลลิ่งอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็อยู่บนฉากที่เป็นสีดำแบบดำสนิทเป็นกลางคืนที่มืดมากเข็มที่เป็นดาบเนี่ยเขาจะมีการขัดให้เป็นมุมพอเราพลิกเนี่ยมันก็จะเล่นแสงแล้วพอมันเล่นแสงเนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้มันโดดเด่นขึ้นมาบนหน้าปัดที่มันดำสนิทแบบนี้คืออันเนี้ยผมว่ามันทำให้มันสวยมากจริงๆนะครับไอตัว anti reflective coat ที่เขาเคลือบไว้เนี่ยมันจะเวลาสะท้อนแสงเนี่ยมันจะมีความออกเป็นสีน้ำเงินเวลาเรามองตรงขอบซัฟไฟร์ที่มันยกขึ้นมาเนี่ยมีความน้ำเงินนิดๆมันก็เลยทำให้มันมีความแปลกเหมือนกันบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะมันดูไม่ใสปิ๊งไปเลยเวลามองตรงขอบอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับผมว่ามันแปลกดีมันสะดุดตาเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับตัวเรือนอย่างที่บอกเป็น Stainless Steel 316L Steel นะครับต้องบอกว่าใครที่อยากได้นาฬิกาที่มันวินเทจมากๆเนี่ยเรือนนี้อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะเรือนนี้เป็นนาฬิกาที่ดูสมัยใหม่ขึ้นมาแล้วแม้ว่าจะเป็นไซส์เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่36มิลเนี่ยแล้วตัวเคสเนี่ยไม่ได้บางเหมือนนาฬิกาที่เป็นซูเปอร์เดรสวอชขนาดนั้นมันมีความหนาถ้าสังเกตดูนะมีบ่าขึ้นมารับเม็ดมะยมคือมันมีความกึ่งสปอร์ตนิดนึงอันนี้มันแล้วแต่คนชอบแล้วถ้าคนชอบแนวเดรสวอชไปเลยแบบเพียวๆเนี่ยที่แบบเดรสมากๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันดูแบบหนาไปนิดนึงมันดูใหญ่ไปนิดนึงมันดูเทอะทะไปนิดนึงแต่ถ้าใครที่อยากได้นาฬิกาที่มันใส่ได้ทุกวันใส่ไปงานก็ได้ใส่อยู่บ้านก็ได้ใส่ไปเดินห้างแคชชวลได้เนี่ยอันเนี้ยมันจะตอบโจทย์เพราะว่ามันมีความเป็นกึ่งโมเดิร์นขึ้นมาอีกนิดหนึ่งไม่ได้ดูเดรสขนาดนั้นนะครับพอเขาทำทุกอย่างให้ดำสนิทเนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมก็คือเขาเลือกสายหนังที่เป็นสายหนังดำแบบไม่มีลายนะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นก็คือว่าสายหนังเนี่ยก็คือเป็นสายหนังแท้นะ made in Italy เลยนะครับเนี่ยก็จะมี printing บอกเลยว่าแบบ made in Italy เลยนะครับอยู่ด้านหลังเลยสายหนังก็จะเป็นสีดำนะครับมีความหนาประมาณหนึ่งเพื่อให้มันเข้ากับไอตัวลักด้านข้างของนาฬิกานะครับที่มันหนาขึ้นมาแล้วก็เป็นหนังที่เป็นแบบเรียบคือต้องชมว่าเพราะว่าถ้าเกิดโดยปกติ dress watch แนวเนี้ยเราก็จะเจอหนังที่เป็นแบบลายจระเข้อาจจะเป็นหนังจระเข้แท้ก็มีเป็นลายจระเข้ก็มีหรือว่าอาจจะเป็นลายแบบหนังตะกรวดอะไรเงี้ยอันนั้นมันจะดู dressy แต่ว่ามันจะไม่เข้ากับความกึ่งโมเดิร์นของเรือนนี้แล้วก็หน้าปัดที่ดำแบบนี้นะครับเพราะว่าอันนี้เขาออกแบบมาได้เข้ากับหน้าปัดที่สุดละตัวบัคเกิลนะครับก็จะเป็น Stainless Steel เหมือนกันนะครับแล้วก็เรียบๆง่ายๆมีโลโก้ที่เป็นกางเขนของ Venezianico เนี่ยอยู่นิดเดียวซึ่งดูมินิมอลมากแล้วก็ตัวบัคเกิลเนี่ยก็ต้องบอกว่าออกแบบมาได้หนาแข็งแรงมากนะครับไม่ได้ดูเป็นเดรสวอชจ๋าแต่อย่างใดนะเวลาใส่แล้วมันมีความแบบหนามีความแบบบึกบึนขึ้นมาอีกนิดนึงดูสปอร์ตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีการแกะสลักเป็นรูปดาวเทียมนะครับแล้วก็มีคำว่า Venezianico นะครับมีบอกว่าเป็นเครื่องออโตเมติกนะครับแล้วก็มีชื่อรุ่น Redentore นะครับซึ่งดาวเทียมนี้มันก็อยู่ในอวกาศเราก็จะเห็นมีดาวอยู่ข้างๆเนี่ยเหมือนเป็นการบอกใบ้ว่าเรือนนี้เป็นนาฬิกาเราเหมือนเรามองท้องฟ้าอันมืดมิดในอวกาศนั่นเองนะครับคราวนี้มาพูดถึงไซส์กันนิดหนึ่งนะไซส์36มิลเนี่ยทุกคนที่ชอบนาฬิกาเล็กๆเนี่ยทราบอยู่แล้วแหละว่าเนี่ยไซส์นี้มันเป็นไซส์สำหรับผมนะมันเป็น36 34ถึง37มิลเนี่ยเป็นไซส์ dress watch ที่ใส่สวยได้ทุกคนจริงๆไม่ว่าจะเป็นข้อมือใหญ่หรือข้อมือเล็กนะเรือนนี้คนข้อมือเล็กใส่ได้แน่นอนคนข้อมือใหญ่ก็ยังใส่ได้อยู่เพราะว่า
ตัวเรือมันมีความหนาลักทูลักอยู่ที่ประมาณ45มิลนะครับซึ่งเวลาใส่เนี่ยมันจะไม่ได้ดูแบบดูเล็กเลยมันจะดูแบบกึ่งจะเป็นสปอร์ตนิดๆด้วยซ้ำดูทันสมัยว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นก็ต้องย้ำกันอีกทีนึงว่าใครที่ชอบเดรสจ๋าๆเลยอยากได้แบบบางๆแบนๆเนียบๆอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ถ้าใครอยากได้นาฬิกาที่มันเป็นโมเดิร์นขึ้นมาหน่อยชอบใส่ชุดสีดำชอบแต่งตัวมินิมอลอยู่แล้วบางคนอาจจะใส่ยูนิฟอร์มต้องใส่แต่งตัวไปทำงานออฟฟิศเสื้อสีขาวกางเกงสีดำกางเกงสแล็กสีดำรองเท้าสีดำอะไรเงี้ยคือนาฬิกาเรือนนี้ไปกับคุณได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูบนข้อมือกันครับครับและนี่คือ Venezianico Redentore Ultra Black 36นะครับก็เป็นนาฬิกาสายหนังสุดเนี้ยบนะครับหน้าปัดสีดำขนาด36มิลบนข้อมือของผมนะข้อมือของผมเส้นรอบวง 6.75 นิ้วนะจะสังเกตว่าใส่ได้อยู่แล้วคือพอดูสเปคดูอะไรทุกอย่างเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าใส่แล้วสวยแน่นอนแล้วผมก็รู้สึกว่ามันใส่แล้วสวยมากด้วยวันไหนที่ผมแบบแต่งตัวแบบเรียบอยากแต่งตัวสีดำเสื้อยืดก็เข้านะเสื้อเชิ้ตก็เข้านะคือเป็นนาฬิกาที่ไปได้กับหลายโอกาสมากๆไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเดรสอย่างเดียวนะครับเนี่ยแล้วดูบัคเกิลด้านหลังเนี่ยอย่างที่บอกมันจะดูโมเดิร์นเวลาเราใส่เนี่ยเวลาเราพลิกบัคเกิลด้านหลังเนี่ยมันก็จะเห็นถึงความแบบความสปอร์ตของเขาอะมันจะหนาๆหน่อยมันจะไม่ใช่แบบเนี้ยบแบบอย่างนั้นมาถึงสิ่งที่น่าสนใจที่สุดของเรือนนี้ก็คือราคาครับราคาเขาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่แค่ 22,900 บาทเท่านั้นอันนี้เป็นราคาที่ดีมากๆนะเพราะว่าเพื่อนๆลองดูนะนาฬิกา Celestio 316L เครื่องออโตเมติกนะครับหน้าปัดสีดำที่เรียกว่า Ultra Black เนี่ยที่ดูดซับแสงซะจนมันแทบไม่สะท้อนออกมาเลยเนี่ยแล้วเรียบเท่ขนาดนี้แล้วสายหนังก็ Made in Italy ด้วยเนี่ยราคาเนี้ยผมว่าคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วจริงๆนะครับเมื่อกี้แตะเรื่องเครื่องแล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยนาฬิกาที่เจ๋งๆมันต้องเป็นเครื่อง in house สิถูกอันนั้นถูกนะแต่นาฬิกาเครื่อง in house เนี่ยในราคาเนี้ยผมก็ต้องบอกตรงมันหายากบางทีเนี่ยเราอาจจะเจอบางแบรนด์ที่เขาไปเอาเครื่อง outsourcing มาจากที่ต่างๆมากมายแต่เนี้ยเขาประกาศตรงๆเลยว่าเขาเอาเครื่อง outsource มาจากไซโก้ซึ่งอันเนี้ยในมุมมองของผมนะผมถือว่าอันเนี้ยเป็น positive คือเครื่องไซโก้เนี่ยมันคือแบรนด์ที่ทนทำงานได้ดีเป็น workhorse อยู่แล้วเครื่องของไซโก้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเราได้เครื่องยนต์ดีๆมาเครื่องหนึ่งอ่ะอันที่2คือเรื่อง maintenance ก็ไม่ต้องห่วงเพราะมันเป็นเครื่องไซโก้เครื่องไซโก้เนี่ยช่างเก่งๆทุกคนในประเทศไทยเนี่ยก็สามารถที่จะซ่อมบำรุงดูแลได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง maintenance อีก3เป็นเครื่องออโตเมติกด้วยถ้าเป็นเครื่องคอร์สเนี่ยเราอาจจะกังวลว่าเฮ้ยใช้ไปมันจะเสียไหมแผงวงจรมันจะมีปัญหาไหมเกิดเราลืมเปลี่ยนถ่านกรดมันออกมาจากถ่านแล้วจะมีปัญหานี่คือเครื่องออโตเมติกที่ถ้าเกิดมันเดินไม่ตรงหรือมันหยุดเดินเราก็เอาไปเซอร์วิสแล้วมันก็จะกลับมาใช้งานได้ใหม่และที่สำคัญพอมีเครื่องไซโก้แน่นอนว่าพาร์ทในตลาดเนี่ยมันมหาศาลเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เรือนนี้แม้จะไม่ได้เป็นเครื่อง in house นะครับผมถือว่าดีมากๆสำหรับนาฬิกาในราคาระดับนี้และนาฬิกาที่เราไม่ได้อยากจะดูแลหรือว่าจ่ายเงินในการ maintenance มันเยอะเกินไปนะครับโอเคพูดถึงสิ่งที่ชอบไปหมดแล้วถ้าเกิดจะให้ถ้าเขามีรุ่นใหม่ออกมาแล้วมันเป็นแบบนี้ผมก็อยากให้มันบางกว่านี้อาจจะบางอยู่สักประมาณ6มิล7มิลไม่เกินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอเคมันอาจจะต้องแลกมาด้วยเครื่องไขลานซึ่งผมโอเคเลยเพราะมันไม่มีวันที่ไม่มีอะไรอยู่แล้วเราตั้งเวลาง่ายอยู่แล้วเป็นเครื่องไขลานนะครับแล้วก็ตัวบัคเกิลถ้าถามผมถ้ามันบางกันแล้วก็อยากให้มันบางกว่านี้เล็กกว่านี้อีกมันก็จะเป็น dress watch ที่ถ้าเกิดมันออกมาในราคาที่เท่ากันอยู่เงี้ยเพราะมันแทบไม่มีคู่แข่งเลยอะถ้ามันอยู่ในประมาณ 20,000 บาทนะแล้วก็สำหรับบางคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยมันเป็นนาฬิกาที่ดูเวลายากมากเพราะมันไม่มีหลักชั่วโมงไม่มีอินเด็กซ์ไม่มีอะไรเลยเป็นหน้าปัดดำเรียบๆใช่ครับมันดูยากจริงๆครับถ้าคุณจะดูว่าประมาณกี่โมงเนี่ยดูได้แต่จะบอกว่าเป็น6โมงกี่นาทีเนี่ยต้องเดานิดนึงว่ามันจะคือ6โมง3นาทีหรือว่ามัน6โมง5นาทีอะไรเงี้ยอาจจะไม่เป๊ะขนาดนั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดอีกอันนึงสำหรับใครที่สนใจนะครับโอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับนาฬิกาไมโครแบนด์อีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากๆแล้วเขาก็กำลังมีนาฬิกาออกมาอีกหลายรุ่นมากมายตัว Redentore รุ่นนี้เองเนี่ยมีหน้าปัดอีกรุ่นหนึ่งที่ผมว่าสวยจับใจเลยที่เขาชื่อว่าAventurine นะครับ Aventurine เนี่ยมันจะเหมือนแบบอันนี้เหมือนเรามองไปในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเลยคือใครที่ไม่ได้ชอบสีดำขนาดนี้อยากได้อะไรที่มันแบบมันเป็นหน้าปัดที่เราแบบอยากมองบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ลองดูรุ่นที่เป็น Aventurine นะครับซึ่งก็สวยมากๆและราคาก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับโอเค
และนี่คือนาฬิกาที่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจคือผมอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าโอเคเราอาจจะรู้จักแบรนด์ใหญ่ๆดังๆเยอะแยะมากมายแต่มันก็จะมีไมโครแบรนด์แบบนี้ที่น่าสนใจในบางรุ่นในบางเรือนซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยมองนาฬิกาเนี่ยกว้างขึ้นเราจะได้รู้สึกสนุกกับการมีนาฬิกามากขึ้นนะครับเราไม่จำเป็นต้องมีนาฬิกาเรือนเดียวอันนี้โอเคมันแล้วแต่บัดเจ็ตแต่ละคนนะแต่ผมเชื่อว่าคนที่ชอบนาฬิกาไม่มีนาฬิกาเรือนเดียวหรอกมันเราอาจจะมี G-Shock อาจจะมีอะไรอีกเต็มไปหมดอาจจะมีนาฬิการาคาแพงๆแต่ละเรือนเนี่ยมันมีคุณค่าอยู่ในตัวเองมีความสวยงามในแบบของตัวเองครับแล้วใครที่สนใจเนี่ยตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้มีอยู่ตามห้างนะแต่ว่าเขามีออฟฟิศอยู่ที่กรุงเทพนะครับสามารถนัดเข้าไปลองเข้าไปดูในหลายๆรุ่นได้เลยนะครับในอนาคตเนี่ยเขาก็จะมีเหมือน pop up store อยู่ตามห้างต่างๆนั่นเองนะฮะแต่ตอนนี้ผมว่ามันยังเป็นนาฬิกาที่น่าสนใจมากๆแล้วก็อยากให้ไปลองด้วยตัวเองลองบนข้อมือตัวเองเราอาจจะเจอนาฬิกาที่แบบโอ้โหราคาคุ้มค่ามากและเหมาะกับเรามากๆด้วยก็ได้นะครับครับสำหรับวันนี้ผมนิดจากรายการทำให้ชินต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ